ยังคงต้องเตือนกันเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะคุณผู้ชมกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฝนจะตกหนักลูกเห็บเกิดได้ฟ้าผ่ามีได้ฟ้าคะนองแล้วก็ลมแรงจนถึงวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายนนี้เลยค่ะต้องเตรียมรับมือกันนะคะวันนี้ที่เตือนกันเนี่ยแทบจะทุกภาคยกเว้นภาคใต้เตือนทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกภาคกลางนี่รวมกรุงเทพปริมณฑลด้วยส่วนภาคตะวันออกที่เตือนกันก็คือนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนนะคะ